สวัสดีค่ะพบกับพวกเรานะคะ2นักแสดงนำจากซีรีส์ล้านวงโคจรหรือว่า Reverse with me ค่ะวันนี้นะคะทีมงานก็เลยได้เตรียม Q&A 15 คำถามมานะคะเพื่อให้เราหยิบจับขึ้นมาตอบและให้ทุกคนได้รู้จักกับเรามากขึ้นนั่นเองค่ะเริ่มกันที่คำถามแรกเล่าความรู้สึกแรกหลังจากที่รู้ว่าจะได้เล่นซีรีส์ล้านวงโคจรความรู้สึกแรกรู้สึกดีใจมากเพราะว่าซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์ที่แคสหลายสเต็ปหลายขั้นตอนมีความซับซ้อนมากพอได้ปุ๊บเราก็เลยแบบดีใจมากเพราะว่าจริงๆตอนอ่านนิยายอ่ะเราก็รู้สึกคือเป็นนิยายเรื่องที่แบบอ่านแล้วรู้สึกใจเต้นแล้วก็เลยรู้สึกว่าอยากเล่นมากๆคิดเหมือนกับพิชาคือตั้งแต่ตอนที่เราแคสเนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่เรารู้สึกว่าอยากทำงานกับทีมเนี้ยอยากทำงานกับบทเนี้ยเราแอบคิดนะว่ามันเข้ากับเราแล้วเขาก็จะถามว่าแบบจริงๆก็รู้สึกใช่ไหมว่าบทเนี้ยมันเหมาะกับคุณมากเลยแต่ว่ามันจะมีอย่างนู้นอย่างนี้ที่เราอยากให้คุณพัฒนาต่อซึ่งเรารู้สึกว่าซาบซึ้งมากเลยที่ทีมงานได้บอกกับเราโดยตรงว่ามันมีอะไรที่เราสามารถปรับได้อีกทั้งที่เรายังไม่ได้ร่วมงานกันเลยอย่างเงี้ยหนูก็เลยรู้สึกว่านี่เป็นแอทมอสเฟียร์เป็นบรรยากาศการทำงานที่ดีมากก็เลยดีใจมากๆค่ะที่ได้รับบทในซีรีส์เรื่องนี้ค่ะดีใจเข้าไปอีกเมื่อรู้ว่าได้เล่นคู่กับพี่นัทเอาเธอเล่นคู่กับฉันเหรอฉันยังไม่รู้เลยรอเล่นมาที่คำถามที่2กันแล้วนะคะตื่นเต้นจังเลยแนะนำตัวเองภายในเวลา30 วินาทีสวัสดีค่ะชื่อนัท ณัฐมนต์โชคจินดาชัยค่ะอายุ28 ปีสูง162น้ำหนัก43กับการศึกษาจากสาธิตจุฬาและมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์คณะภาควิชาออกแบบอุตสาหกรรมค่ะตอนนี้ก็เป็นนักแสดงแล้วก็ทำงานเป็นคอนเทนต์ครีเอเตอร์ด้วยนะคะชอบอาหารญี่ปุ่นค่ะแล้วก็ชอบสีอะไรก็ได้ชอบทุกสีเลยสีลุ้งก็ได้ค่ะพรายมันเย่แล้วก็2 วิจบแล้วตื่นเต้นเลยพี่นัทยังแพนิคเลยขนาดพี่นัทพูดเก่งสวัสดีค่ะพิชานะคะพิชาธรสันตินทรกุลค่ะเกิดวันที่9 กุมภาพันธ์นะคะปีขานค่ะแล้วก็ชอบกินอาหารไทยค่ะมีพี่น้อง3 คนค่ะไม่แล้วก็คุณพ่อคุณแม่เป็นคนไทยไม่เพิ่งรู้เลยเป็นคนกรุงเทพอายุ25 ปีค่ะแล้วก็ส่วนสูง162น้ำหนัก45ค่ะลอกเหรอมีอะไรอีกเรียนโรงเรียนอัสสัมชัญคอนแวนต์นี่โลกมากคุณพ่อคุณแม่เป็นคนไทยคุณพ่อคุณแม่เป็นคนไทยเผื่อไม่ทราบนะคะคำถามที่3เล่าความประทับใจหรือเรื่องราวที่ยังจำไม่เคยลืมเลือนเกี่ยวกับการเข้ากับคอยเตือนตัวเองไว้จะเรียกฉันลำใหญ่เมื่อกี้จะเข้าอันนี้จริงๆความประทับใจในการเข้าวงการครั้งแรกนะคะจริงๆถ้าเข้าวงการแบบครั้งแรกแบบ officially เลยสำหรับหนูน่าจะเป็นการถ่ายโฆษณาครั้งแรกค่ะตอนนั้นเป็นโฆษณาเครื่องสำอางเรียกว่าเป็นงานชิ้นแรกที่เราได้ใช้น้ำพักน้ำแรงของเราในการแบบได้เงินก้อนที่เป็นก้อนจริงๆมาอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เราได้มาปุ๊บเราก็แบบรีบเอาไปให้คุณพ่อคุณแม่เลยแบบอยากให้เขาอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เหมือนก็บอกว่าโอเคงั้นเดี๋ยวเขาเก็บไว้ก็ได้เป็นสิริมงคลให้เราอะไรเงี้ยแต่ว่าแล้วเขาก็แบ่งส่วนหนึ่งออกมาให้หนูแล้วก็พูดว่าแบบเอาไปทำบุญเอาไปแบบช่วยเหลือคนอื่นอะไรหนูก็รู้สึกแบบรู้สึกแบบจริงด้วยอะไรเงี้ยหนูก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้เราประทับใจมาจนถึงทุกวันนี้ว่าแบบได้เงินมาเราก็อยากจะแบ่งส่วนหนึ่งไปแบบช่วยเหลือคนอื่นสร้างประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะถ้าถามว่าเป็นเส้นทางของการเป็นนักแสดงมันคือตอนน่าจะเป็นความประทับใจน่าจะเป็นตอนที่เราแบบได้เล่นหนังเทิง2สยองขวัญนั้นเล่นบทสมทบครั้งแรกแต่มันก็คือถือว่าเป็นหนังยาวเรื่องแรกซึ่งพอการแสดงเป็นเรื่องใหม่สำหรับเราใช่ป่ะเราก็จะไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่เราเล่นไปเรายังไม่รู้ว่ามันดีหรือเปล่ามันดีหรือยังอะไรเงี้ยแต่ถ้าสมมุติเราถามผู้กำกับตอนนั้นแล้วเขาบอกจริงๆตอนถามตอนนั้นแล้วเขาบอกว่าเฮ้ยเล่นดีเลยรู้สึกว่าแบบว่าถ้ามีโอกาสหน้าอยากจะเจอกันอีกหรือว่าตอนที่เขาเขียนสตอรี่ว่าแบบ thank you Nat you make the character real อะไรอย่างเงี้ยแค่เนี้ยแค่ประโยคเดียวก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยประทับใจมากแล้วมันพอแล้วสำหรับเราที่ได้รับการยอมรับจากผู้กำกับอะไรประมาณนี้แล้วก็รู้สึกว่าโลกของการแสดงเนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่แบบ fulfill เราได้ในต่อไปอะไรอย่างเงี้ยคำถามที่4เลือกสถานที่ที่อยากพาอีกคนไปเดทมากที่สุดและจะพาไปทำอะไรบ้างจริงๆอันนี้แอบคิดมาอยู่แหละว่าไปญี่ปุ่นไหม ไม่ใช่นะพี่นัทเคยดู IG เธอแล้วพี่นัทก็เห็นว่าเธอใส่ชุดยูกาตะแล้วเข้าดีก็เลยคิดว่าถ้าไปอยากใส่ด้วยไม่ใช่อะไรไม่มีเพื่อนใส่ชุดยูกาตะไม่มีเพื่อนใส่ชุดกิโมโนอยากได้คนใส่เป็นเพื่อนมากๆชาไปใส่เป็นเพื่อนกันหน่อยได้ไหมได้สบายมาก
ไม่มีใครใส่เป็นเพื่อนด้วยจริงๆค่ะ ส่วนหนูอยากพาพี่นัทไปคาเฟ่สุนัขคือพี่นัทอยากไปมาหลายรอบแล้ว ไปกันพี่ชาไปกัน ถึงกับขอตารางเลยว่า ใช่ ว่างวันไหน แล้วจริงๆเราอ่ะก็นัดกันไปแล้วด้วยค่ะ แล้วเราก็ไปเจอกันแล้วด้วยแต่ว่า ไปไม่ถึงจุดนั้น เพราะว่าติดเมาส์ก็นั่งเมาจนร้านปิดก็เลยไปต่อไม่ได้ ก็เลยไม่ได้ไปคาเฟ่ก็เลยต้องรอทริปหน้า ใช่เราจะไปคาเฟ่สุนัขกัน ใช่ เราพูดพร้อมมากเลยเนาะเราเรียกว่าสุนัข สุนัข ถ้าขอพรให้ตัวเอง หรือใครก็ได้หนึ่งข้อจะขอว่าอะไร หนูจะขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง ม คือเรื่องจริงมากๆเพราะว่าคือเวลาที่หนูป่วยหรือว่าไม่สบายอะไรเงี้ยหนูรู้สึกว่ามันไม่ได้ส่งผลกระทบแค่ตัวหนู แต่ว่ามันคนรอบข้างที่แบบรักและเป็นห่วงเราด้วยอะไรเงี้ยสุขภาพดีเป็นลาภอันประเสริฐคือเรื่องจริงหนูก็เลยรู้สึกว่าอยากขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงค่ะสาธุ จริงๆเมื่อกี้แอบคิดเหมือนกันว่าถ้าขอให้พิชาได้จะขอให้พิชาสุขภาพแข็งแรงเพราะว่าเธอ พิชาป่วยบ่อยจริงๆค่ะทุกคนป่วยบ่อยจริงๆแล้วก็ทำงานหนักพิชาทำงานหนักมากๆหมายถึงว่านอกจากงานแสดงเขาก็มีธุรกิจส่วนตัวของเขาแล้วก็ทำงานตอนนี้กำลังทำงานป่วยไปหาหมอเสร็จแล้วทำงานต่อฉันเห็นแล้วแบบ oh my god I told you not to ฟื้นอย่างงี้I told you not ฟื้น don't ฟื้น why ก็เลยรู้สึกว่าแบบมันไม่ค่อยเฮลตี้เคยบอกไปแล้วว่าพิชามันไม่เฮลตี้นะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็เนี่ยจะหวังให้สุขภาพแข็งแรงแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะขอพรให้กับคนอื่นๆแล้วก็ทุกคนที่ดูอยู่นะคะมีอย่างหนึ่งก็คืออยากให้ทุกคนรับรู้ถึงคุณค่าในตัวเองหนึ่งแล้วก็อย่างที่สองคือขอให้ทุกคนได้ใช้ชีวิตที่อยากใช้แค่นี้ค่ะ เขาให้ข้อเดียว ได้ใช้ชีวิตที่อยากใช้แล้วกัน ซึ่งเป็นสิ่งที่แบบเราก็ต้องการ สาธุ เลือกระหว่างเล่าเรื่องน่าอายหนึ่งเรื่องกับแข่งจ้องตาคนข้างๆ1 นาทีจะเลือกอะไร หนูเลือกจ้องตาพี่นัทค่ะ นี่ หนูมั่นใจมากว่าหนูกับพี่นัทอะจะไม่มีใครแพ้ใครชนะเลย แบบจริง 1 2 3 ๆ ตา คือเราเริ่มเห็นหน้าอีกฝ่ายหนึ่งไม่ใช่หน้า ไม่ใช่ มันเป็นอะไรอะเรียกว่าตาเล่ คือเราจะเริ่มไม่หน้าไม่เหมือนคนแล้วเราเริ่มหน้าเหมือนปลาแล้วเพราะว่าพอทุกคนเคยลองไหมคะสมมติว่าเราจ้องกันใกล้ๆเนี่ย ใช่มันจะเริ่มไม่ ห เห็ น้าน มันไม่เหมือนปลา ตอนนี้หนู เหมือนปลาซูบี้ซี เราสามารถจ้องไปด้วยพูดไปด้วยได้ด้วย แล้วหน้าเหมือนปลาไปด้วยได้ สนุกเกินขอ3 คำให้กับคู่ของตัวเอง 3 คำเหรอคะสวยหล่อเก่ง ตั้งใจ เกิน creative หุ่นดี perfect อันนี้ก็ได้อะกี่คำแล้วคะ เฮ้ยพิชาตั้งแต่ตอบคำถามมาเนี่ยอันนี้ตอบดีสุดเลย เยี่ยม สำหรับพิชาเนี่ยให้เลยน่ารัก ขยัน ตั้งใจ อดทน สู้งาน ไม่ถอย มีความรักให้กับผู้คนรอบข้าง กินผัก กินผลไม้ งงไปหมดแล้ว3 คำ เฮ้ย โอเคคำถามต่อไปที่พี่นาเลือกขึ้นมานะคะ ก่อนหน้านี้รู้จักเรื่องราวของโคจรหรือผลงานของนักเขียนซีซีโฮมากน้อยแค่ไหน ก็คือรู้จักตอนที่มีการประกาศแคสนี้เลย ใช่ ถ้าเป็นผลงานของคุณนักเขียนซีซีโฮนะคะ ก่อนที่จะมาแคสเราก็ได้ไปอ่านนิยายมาแล้วทั้งหมด 20 ตอนในเว็บอินเทอร์เน็ตเลย แล้วพิชาก็คือเหมือนกันไปอ่านมาเหมือนกัน และนั่นก็คือสิ่งที่เราเห็นตรงกันว่าสนุกมาก แต่ว่าตอนที่หนูรู้ว่าจะต้องมาแคสเรื่องเนี้ยหนูก็พรีออเดอร์หนังสือทันที ถูก แล้วก็อ่านจบเล่มก่อน กีไปเลย มาแคส 14 วัน นั้น รอนานมากๆ แต่ก็ยอมอ่าน ใช่แล้วหนูอยากรู้เรื่องทั้งหมดก่อนอะไรอย่างเลย ใช่ ก็ใครยังไม่ได้อ่านนะคะ ก็ไปซื้อมาอ่านกันได้นะ ร้านวงโคจรค่ะ บายเลย First impression หลังจากเจอคู่ตัวเองครั้งแรก ต้องบอกว่าจริงๆหนูกับพี่นัทเคยเจอกันมาก่อนหน้านี้ น่าจะหลายปีแล้ว หลายปี ใช่ แล้วประมาณ3 ปีหรือเปล่า 3-4 ปี ใช่ แต่ถ้าเอาเป็นแบบงานนี้ที่เจอกันครั้งแรกก็น่าจะเป็นตอนเวิร์กช็อปตอนแคสค่ะ First impression ก็คืองงว่าแบบทำไมผู้หญิงคนนี้ถึงสวยแล้วก็หล่อในคนเดียวกันได้ยังไงอย่างเงี้ย พี่ชายก็พูดเกินไป มันไม่ได้ขนาดนั้นหรอก แล้วประทับใจไปอีกก็คือตอนที่เล่นคู่กัน คือหนูรู้สึกว่าตอนที่เล่นคู่กับพี่นัทอะมันรู้สึกธรรมชาติอะค่ะ มันรู้สึกว่าเราอิมพอไว้ได้อย่างธรรมชาติ แล้วก็มันเหมือนเป็นเมจิกโมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยที่แบบเหมือนทำให้เราเหมือนอยู่ในโลก
โลกของโมเมนต์ ได้อะไรประมาณนั้นใช่ เธออาจจะคิดว่าเราเจอกันวันเวิร์กช็อปวันที่3แต่จริงๆเราเจอกันตั้งแต่วันที่ทดสอบการแสดงเดี่ยววันที่2แล้วอ๋อที่พี่นัทบอกหนูไม่เห็น คือพี่นัทอะแคสเสร็จแล้วพี่นัทก็ยังขี้เกียจกลับบ้านแอบขอข้าวกล่องนั่งกินงอมแต่ว่าเขาก็แคสบทเกี่ยวขึ้นต่อแล้วก็จะมีน้องนักศึกษาคนหนึ่งเดินเข้ามาในชุดนักศึกษาแล้วก็พูดกับพี่เมย์ว่าพี่เมย์หนูไม่รู้ว่าจะใส่ชุดอะไรก็เลยใส่ชุดนิสิตมาแล้วก็เป็น เฮ้ยจริง ใช่ก็เธอพูดแบบนั้นแล้วความประทับใจแรกที่เห็นก็คือเฮ้ยทำผมสวยมาก ทำผมเก่งผมเป็นรอนผมหนาก็ดูเป็นคาแรคเตอร์ที่เฮ้ยดูเป็นเกี่ยวขึ้นเลยคิดว่าตัวเองคือที่สุดในเรื่องของอะไรจริงยากอะ ที่ ถ้า สุด ยากงั้นลองสลับเป็นว่าคิดว่าอีกคนคือที่สุดในเรื่องอะไรการจะตอบง่ายขึ้นไหม โอเคได้ค่ะ คิดว่าพิชาเป็นคนที่ตั้งใจทำงานที่สุดไม่ได้หรอ อ้าวเหรอใครจะตอบเหรออันนี้พูดจริงๆเพราะว่ารู้สึกว่าตั้งแต่ทำงานด้วยกันมาช่วงระหว่างก่อนที่จะเปิดกล้องอะพิชาเป็นคนที่ทำกันบ้านกับบทหนักมากอยู่แล้วตั้งแต่ก่อนแคสจนถึงได้บทแล้วก็จนได้สกรีนเพลย์หมายถึงว่าได้บทที่เป็นที่เราจะต้องเล่นจริงๆสิ่งที่เราจะต้องพูดในซีรีส์เรื่องนี้คือพิชาทำกันบ้านหนักมากๆเขาทำเป็นชาร์ตขึ้นมาเลยว่าเรียงซีเควนต์ทั้งหมดเพราะว่าจริงๆแล้วในเรื่องนี้มันจะมีการสลับไปสลับมาของช่วงเวลาเยอะเขาทำเพื่อให้ตัวเขาเองเข้าใจมากที่สุดว่าในซีนเนี้ยตอนนี้อยู่ในไทม์ไลน์ไหนของช่วงเวลาแล้วเขาทำเป็นไฟล์แตกเป็น Excel ออกมา เป็นคนที่ทำกันบ้านหนักมากๆเป็นคนที่ตั้งใจในงานที่ทำอยู่มาก เมื่อกี้ลอยติดเพดานนะ อืม โอเค อืม เดี๋ยว ดึงไงด้วยจริงๆตอนที่รู้ว่าเล่นกับพี่นัทอะส่วนหนึ่งก็ดีใจด้วยเพราะว่าแค่ดูจากผลงานในโซเชียลของพี่นัทอะก็รู้แล้วว่าเป็นคนตั้งใจทำงาน นี่คือคอนเทนต์ครีเอเตอร์ที่แบบตั้งใจทำคอนเทนต์ที่สุด แล้วตอนที่แบบรู้ว่าจะได้เล่นซีรีส์ด้วยกันอะไรเงี้ยเราก็มีการคุยตลอดว่าแบบเราต้องไปเสริมตรงไหนไหมเราจะไปพัฒนาตรงไหนกันเพิ่มดีอะไรเงี้ยไปถึงแบบคุยกันตลอด ๆเรารู้อยู่แล้วว่าพิชาเก่งตั้งแต่ตอนที่แคสอะดังนั้นเราก็รู้สึกว่าไม่อยากห่วงเขาอะไรเงี้ยอยากเป็นนักแสดงที่เขาจะภูมิใจที่จะได้เล่นด้วยก็เลยไปเทคคอร์สการแสดงมา ภูมิใจ ประมาณ2 คอร์สอะไรอย่างงี้ซึ่งก็บอกพี่ชายไปด้วยว่าพี่นัทไปเรียนการแสดงแล้วนะอะไรเงี้ย ซึ่งพี่ชายก็แบบตกใจว่าเฮ้ยพี่นัทจริงๆแล้วพี่ชายอยากจะชวนพี่นัทไปเรียนอยู่พอดี แต่ว่าไม่รู้ว่าพี่นัทจะอยากเรียนไหมอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกดีใจมากๆอะไรอย่างงี้ที่แบบเราคิดตรงกันเพราะว่าพี่นัทก็บอกเนี่ย เพราะอยากแบบไปเข้าด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย พี่นัทก็บอกว่าพี่นัทไปเรียนเต้นด้วยแล้วพี่นัทเดี๋ยวจะไปเรียนร้องเพลงด้วยแล้วเดี๋ยวพี่นัทจะไปเรียนให้หมดเลย ก็นั่นแหละค่ะก็เหมือนกันก็รู้สึกว่าพี่นัทเป็นคนตั้งใจ แล้วก็รู้สึกว่าโชคดีที่แบบได้ทำงานกับคนที่เก่งความฝันในวัยเด็กที่วาดฝันไว้คืออะไรและตอนนี้ยังอยากทำสิ่งนั้นอยู่ไหม ความฝันในวัยเด็กหนูมีเยอะมาก แต่ว่าที่แบบที่พูดบ่อยๆ กับทุกๆคนอะไรอย่างเงี้ยพี่นัทคิดว่าคืออะไรคะ อยากเป็นนักแสดง ไม่ใช่ ความฝันวัยเด็ก อยากเป็นนักบินอวกาศ ใช่ คือตอนเด็กๆหนูอยากเป็นนักบินอวกาศมากๆ แต่ว่าคือโตขึ้นมาก็ realize ได้ว่าเราอาจจะไม่ได้อยากเป็นนักบินอวกาศค่ะแต่ว่าเราอยากขึ้นอวกาศเหมือนแบบรู้สึกว่าแบบมันเป็นสิ่งที่แบบเราอยากขึ้นไป explore อยากเห็นโลกด้วยตาเปล่าอยากแบบลองใช้ชีวิตบนอวกาศอะไรอย่างเงี้ย ส่วนของพี่นัทนะคะความฝันจริงๆในวัยเด็กถ้าเป็นต้นของวัยเด็กเลยคืออยากเป็นหมอแล้วตอนนี้ได้ทำสิ่งนี้ในซีรีส์ร้านวงโคจรความฝันก็คือการชูมือขึ้นมาใส่ถุงมือใส่หน้ากากแล้วก็พูดว่า Miss เพราะว่าแม่เป็นหมอแล้วรู้สึกว่าคุณแม่เท่มากอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหลังจากนั้นก็ไม่ได้ทำสิ่งนั้นแล้วเพราะว่าการเป็นหมอมันต้องเรียนall round มากๆแล้วเราอาจจะแบบไม่ได้เก่งทุกด้านขนาดนั้นแต่ว่าถ้าความฝันที่เป็นรูปเป็นธรรมจริงๆเป็นสิ่งที่ยังตามหาอยู่เหมือนกันอะไรนะที่เราอยากจะทำแล้วเรารู้สึกว่าเราตายได้เลยทำสิ่งนี้เสร็จแล้วตายได้เลยไม่ติดค้างอะไรอีกแล้วไม่มีแต่ว่ายังตามหาอยู่ประมาณนี้ค่ะคำถามต่อไปนะคะ สิ่งที่กลัวที่สุดชนิดที่ว่าถ้ามีสิ่งนี้อยู่ในห้องจะไม่เข้าใกล้เด็ดขาดจริงๆสำหรับพี่นัทไม่ได้มีสิ่งมีชีวิตอะไรที่กลัวขนาดนั้นไม่ได้กลัวอะไรเลยแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นผีก็อาจจะขอไม่อยู่ไกลละกันประมาณนี้ค่ะ ถ้าเป็นสิ่งมีชีวิตก็ไม่ได้แบบว่ากลัวขนาดนั้นแต่ถ้ารวมตัวกันอยู่เยอะๆอาจจะกลัวค่ะเน้นปริมาณใช่แต่ว่าถ้าเรารู้อยู่แล้วว่าในห้องนั้นมีอะไรที่จะทำให้เราเป็นอันตรายหรือไม่ปลอดภัยหนูก็จะไม่เข้าอยู่แล้วอะไรเงี้ย
บทบาทที่อยากเล่นที่สุด เอาแบบตอบจริงๆหรือตอบเล่น คืออาจจะได้หนูเข้าวงการมาสักพักหนึ่งแล้วก็จริงแต่ว่ามันมีอีกหลายบทมากเลยค่ะที่หนูยังไม่ได้เล่นคือเหมือนแบบจริงๆบทเนี้ยเป็นบทแรกที่แบบหนูได้เล่นเต็มๆเรื่องแรกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันยังมีอีกมากมายแบบจะเป็นแอคชั่นเป็นแบบแสดงผ่าน ๆที่เธอเห็นคนอื่นเล่นแล้วรู้สึกว่าอิจฉา แบบอยากเล่นแบบแบบนักบินอวกาศก็อยากเล่นหรือแบบว่าจะเป็นแนวแบบว่าราชวงศ์เลยก็อยากเล่นหรือว่าพี่นาจะตอบว่าแวมไพร์แน่ๆอย่างแวมไพร์เนี่ยหนูก็อยากเล่นเหมือนว่ามันมีอีกมากมายในวงการนี้ที่หนูยังแบบอยากลองเล่นอะไรอย่างเงี้ย จริ ฝาก ง ทาง ๆ พี่ผู้ใหญ่ทุกท่าน พี่ผู้ใหญ่เหมือนกันรู้สึกว่าบทที่อยากเล่นน่าจะเป็นบทอะไรที่เป็นสิ่งที่ฉีกออกไปจากความเป็นจริง อย่างเช่นที่บอกแวมไพร์ถูกต้องหรือว่า อยากเป็นแวมไพร์ แอสซัสซินนักฆ่าสาวหรือว่าอะไรก็ได้หรือว่าเป็นเรื่องของการสำรวจจิตใจที่มันแบบว่าเข้มข้นดำดิ่ง อะไรที่มันท้าทายอะไรที่มันสะใจในฐานะนักแสดง อะไรที่เรารู้สึกว่ามันยากแน่เลย แต่ถ้าทำได้มันคงสะใจมากประมาณนี้ คิดยังไงกับค่านิยมที่ว่าเพศเดียวกันรักกันมักไม่ยั่งยืนสำหรับหนูรู้สึกว่าจริงๆแล้วความรักมันจะยั่งยืนหรือไม่ยั่งยืนอ่ะไม่ได้เกี่ยวกับเพศเลยคือหนูรู้สึกว่ามันมีปัจจัยหลายอย่างมากในความรักของคู่หนึ่งอะไรเงี้ยคือมันมีเรื่องของทั้งแบบการปฏิบัติตัวต่อกันทัศนคติหรือว่าความคิดต่างๆการสื่อสารให้เข้าใจกันใช่ความเข้ากันได้หรือว่าการแสดงออกทางความรักต่อกันอะไรเงี้ยหนูรู้สึกว่าทั้งหมดทั้งมวลตรงนั้นอ่ะมันเป็นคีย์สำคัญมากกว่าที่จะดูว่าความรักเรามันจะยั่งยืนหรือเปล่าอะไรเงี้ย ถ้าจะมีสิ่งที่คิดเกี่ยวกับประโยคเนี้ยทำไมถึงไม่มีใครคิดแบบนี้บ้างว่าหญิงชายรักกันไม่ยั่งยืนหรอกทำไมมันถึงจะต้องเป็นคำว่าเพศเดียวกันเท่านั้นที่จะไม่ยั่งยืนอะไรคือสิ่งที่วัดยุคสมัยเนี้ยมันเปลี่ยนไปแล้วอ่ะก็นั่นแหละหนูคิดว่ามันก็คือไม่ได้เกี่ยวเลยค่ะว่าคุณเป็นเพศอะไรแต่ว่ามันคือเป็นเรื่องของแต่ละบุคคลแต่ละคู่มากกว่าเลยใช่ ถ้าไม่เข้าวงการบันเทิงคิดว่าตอนนี้ตัวเองน่าจะทำอะไรอยู่ถ้าเกิดว่าไม่เข้าวงการบันเทิงก็คิดว่าน่าจะเป็นครีเอทีฟโฆษณาอยู่ค่ะเป็น copywriter อะไรอย่างงี้เพราะว่าเป็นเส้นทางก่อนหน้านี้ที่จะเบนมาทางนี้ สำหรับหนูถ้าไม่เข้าวงการบันเทิงคิดว่าจะทำอะไรอยู่หนูไม่ได้คิดเพราะว่าหนูอ่ะคิดว่าหนูจะเข้าแน่ๆแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าหนูจะทำแค่อย่างเดียวเพราะว่าตอนนี้หนูก็ทำธุรกิจด้วยอะไรอย่างเงี้ยทำธุรกิจด้วยอาจจะไปทำอย่างอื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าใช่ค่ะ จบแล้ว15คำถาม3ตัวช่วย หวังว่าจะได้รู้จักกับพวกเรามากขึ้นนะคะ ในมุมมองอื่นนะคะหรือว่าถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่ายังรู้จักกับเราไม่มากพอเลยอยากจะรู้จักกับเรามากกว่านี้สามารถพิมพ์คำถามกันเข้ามาได้นะคะเผื่อว่าทีมงานของเราจะคัดเลือกมาให้เราตอบในครั้งต่อไปเพราะว่าอยากตอบอยากคุยด้วยอยู่แล้วอยากคุยกับทุกคนเลยแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะติดตามพวกเราทั้ง2คนแล้วก็ติดตามซีรีส์ซันวงโคจรนะคะก็สามารถติดตามได้ที่คอนเทนต์ที่เราจะเสิร์ฟมาหนักๆนะคะในช่วงเวลาในโซเชียลมีเดียของ CMC Studio ทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะแล้วก็ยังไงรอติดตามดูซีรีส์เรื่องนี้นะคะเพราะว่าบอกได้เลยว่าแบบมันยอดเยี่ยมจริงจริงๆเรื่องนี้ไม่ได้มีแค่เรา2คนแต่ว่ามีนักแสดง อีกมากมายที่พร้อมจะ มาเซอร์ไพร ตบ ส์ เท้าเข้ามาร่วมแล้วทุกคนตลกมากอยากให้ทุกคนเห็นเบื้องหลังแล้วอยากให้ทุกคนได้ดูแล้ว ก็ยังไงฝากร้านวงโคจร The Series หรือว่า Reverse with Me ด้วยนะคะ น่าจะมาเร็วๆนี้ค่ะ บ๊ายบาย Thank you ส่งจุ๊บ to อะไร international fans